ยินดีต้อนรับสู่คิดใต้สำนึกพอดแคสต์เส้นทางที่จะพาคุณค้นหาคำตอบเพื่อเข้าใจโลกเข้าใจคนและเข้าใจตัวเองมีคนจำนวนมากกำลังอยู่ในความสัมพันธ์บางอย่างที่ทำให้ชีวิตของเขาเหนื่อยขึ้นทุกวันบางคนต้องเป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียวบางคนต้องคอยระวังคำพูดทุกคำบางคนต้องอยู่กับความไม่ชัดเจนที่ยืดเยื้อมานานและที่แย่ที่สุดคือหลายคนยังคงเรียกสิ่งนั้นว่าความรัก เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าพยายามมากพอถ้าอดทนมากพอหรือถ้าให้มากพอวันหนึ่งอีกฝ่ายอาจจะเปลี่ยนไปแต่มีความจริงอย่างหนึ่งที่หลายคนมักจะเข้าใจเมื่อมันสายเกินไปแล้วคือความรักที่ดีไม่ควรทำให้ชีวิตคุณเล็กลงและไม่ควรทำให้คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมักไม่ได้เริ่มจากการทำร้ายที่รุนแรงแต่มันเริ่มจากสัญญาณเล็กๆที่คุณค่อยๆยอมรับมันโดยไม่รู้ตัว ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดู9สัญญาณที่กำลังบอกว่าความรักในชีวิตคุณตอนนี้อาจไม่ได้กำลังทำให้คุณมีความสุขแต่มันกำลังค่อยๆทำลายคุณอยู่และสัญญาณแรกคือสิ่งที่คนจำนวนมากกำลังทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัวนั่นคือการพยายามรักษาความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวข้อที่1ความรักที่คุณต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวคุณเคยสังเกตไหมว่าในความสัมพันธ์ที่ควรจะมีคนสองคนเดินไปพร้อมกัน กลับกลายเป็นว่ามีแค่คุณเพียงคนเดียวที่กำลังออกแรงวิ่งอย่างสุดกำลังเพื่อประคองทุกอย่างเอาไว้ลองนึกภาพตามดูว่าในแต่ละวันใครเป็นคนเริ่มบทสนทนาก่อนเสมอใครเป็นคนที่คอยเช็คหน้าจอมือถือซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อรอการตอบกลับที่แสนจะเย็นชาหรือแม้กระทั่งในวันที่เกิดความไม่เข้าใจกันใครคือคนที่ยอมเอ่ยคำขอโทษก่อนทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเพียงเพราะกลัวว่าความเงียบจะทำให้เขาเดินจากไป พฤติกรรมเหล่านี้มันเหมือนกับการที่คุณกำลังเข็นครกขึ้นภูเขาอยู่คนเดียวในขณะที่อีกฝ่ายยืนมองอยู่เฉยๆหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้มองมาที่คุณเลยด้วยซ้ำกลไกทางจิตวิทยาเบื้องหลังความเหนื่อยล้านี้มันมีคำอธิบายที่เรียบง่ายแต่เจ็บปวดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาเขาไว้และคุณให้ความสำคัญกับเขามากกว่าที่เขาให้คุณพลังในความสัมพันธ์จะเสียสมดุลทันที อีกฝ่ายจะเริ่มเรียนรู้โดยอัตโนมัติว่าเขาไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรเลย เพราะต่อให้เขาเฉยเมยต่อให้เขาละเลย หรือต่อให้เขาทำตัวแย่แค่ไหน คุณก็ยังจะเป็นคนที่เข้าไปง้อและดึงเขาไว้เสมอ สิ่งนี้ทำให้คุณกลายเป็นของตายในสายตาของเขา ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เป็นเพราะคุณวางตัวเองไว้ในจุดที่เดาง่ายจนเกินไป จนเขาไม่ต้องกังวลว่าจะเสียคุณไปจริงๆ การที่เขาหยุดพยายามไม่ใช่เพราะเขายุ่งหรือเขาลืม แต่มันเป็นเพราะเขารู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคือคุณจะค่อยๆหมดพลังงานชีวิตไปกับความว่างเปล่าคุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างรุนแรงทั้งที่มีคนรักนอนอยู่ข้างๆหรือคุยกันอยู่ทุกวันมันเป็นความอ้างว้างที่กัดกินใจมากกว่าตอนที่คุณอยู่ตัวคนเดียวเสียอีกเพราะตอนอยู่คนเดียวคุณรู้ว่าต้องดูแลตัวเองแต่พอมีเขาคุณกลับคาดหวังการดูแลแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเฉยชา สถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูน่าสงสารในสายตาเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างที่มองเข้ามา เพราะทุกคนเห็นยกเว้นคุณว่าคุณกำลังลดคุณค่าของตัวเองลงเพื่อแลกกับเศษเสี้ยวของเวลาจากคนที่ไม่เห็นหัวคุณเลย ความสัมพันธ์แบบนี้จะทำให้สุขภาพจิตของคุณเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ จนคุณอาจจะลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงหน้าตาเป็นอย่างไร ทางออกที่ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วนิ่งสงบที่สุดคือการลองหยุดพยายามดูบ้าง ไม่ใช่การแกล้งหายไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่เป็นการหยุดเพื่อกลับมามองความจริง ลองนิ่งดูว่าถ้าคุณไม่ทักไปเขาจะทักมาไหม ถ้าคุณไม่เริ่มชวนคุยเขาจะมีความอยากรู้สารทุกข์สุขดิบของคุณบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณหยุดวิ่งแล้วความสัมพันธ์นี้มันนิ่งสนิทหรือตายลงไปตามความพยายามของคุณ นั่นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าที่ผ่านมาคุณรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว อย่าเอาชีวิตที่มีค่าของคุณไปใช้กับการพยายามเปลี่ยนใจคนที่ไม่เห็นความสำคัญของคุณเลย เพราะคนที่อยู่คนเดียวเป็นจะรู้ดีว่าความสงบจากการอยู่ลำพังนั้นดีกว่าการต้องมานั่งเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครช่วยแบก การแบกรับความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแบบนี้มันไม่ได้จบลงแค่ความเหนื่อยล้าเท่านั้นแต่มันมักจะค่อยๆกัดกร่อนความมั่นใจจนคุณเริ่มสงสัยในตัวเองซึ่งนั่นนำไปสู่ข้อที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันคือภาวะที่ความรักนั้นเริ่มทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าพอสำหรับใครเลยข้อที่2
ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่าคุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งการอยู่กับใครสักคนกลับทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวเสียอีกลองนึกภาพตามดูว่าวันที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับกระจกเงาตรงหน้าว่าตัวเราดีพอหรือยังเราน่าสนใจพอสำหรับเขาไหมหรือทำไมเราถึงดูด้อยกว่าคนอื่นที่เขาชอบพูดถึงบ่อยๆความรู้สึกเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเองแต่มันมักจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาผ่านคำพูดเล็กน้อยการเปรียบเทียบที่ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจ หรือแม้แต่ความเฉยเมยที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความพยายามของคุณไม่มีความหมายอะไรเลยจนในที่สุดความภูมิใจที่เคยมีในตัวเองก็ค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกที่ถูกแดดเผากลไกเบื้องหลังพฤติกรรมแบบนี้บางครั้งมันเป็นเรื่องของการควบคุมที่ลึกซึ้งและน่ากลัวอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณด้วยกำลังแต่เขาใช้การกดคุณไว้เพื่อให้คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเอาคุณแล้วนอกจากเขาเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าหรือเป็นคนขี้แพ้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าต้องพึ่งพาเขาเพื่อให้ตัวเองดูมีตัวตนขึ้นมาบ้าง นี่คือการสร้างวงจรที่ทำให้เขาควบคุมคุณได้ง่ายที่สุด เพราะเขาเปรียบเสมือนแหล่งออกซิเจนเดียวที่คุณมี หรือในอีกแง่หนึ่งเขาอาจจะไม่ได้รักในตัวตนจริงๆของคุณ แต่รักในสิ่งที่คุณยอมทำให้เขา หรือรักในอำนาจที่เขาเหนือกว่าคุณในความสัมพันธ์นี้ การที่คุณยอมลดค่าของตัวเองลงเพื่อให้เขาพอใจ มันคือหลุมพรางที่ทำให้เขาไม่ต้องปรับตัวหรือพยายามทำอะไรเพื่อคุณเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงนั้นรุนแรงกว่าที่คุณคิด ความมั่นใจที่คุณสะสมมาทั้งชีวิตจะพังทลายลงอย่างรวดเร็ว คุณจะกลายเป็นท่าทางอารมณ์ที่คอยสังเกตสีหน้าและท่าทางของเขาตลอดเวลาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าวันนี้ยังเป็นวันที่โอเคอยู่ พลังงานในการสร้างสรรค์ชีวิตหรือการออกไปเจอผู้คนจะหายไปเพราะคุณอายที่จะบอกคนอื่นว่าความสัมพันธ์ของคุณมันทำให้คุณกลายเป็นคนตัวเล็กขนาดนี้ สถานะทางสังคมของคุณจะเริ่มสั่นคลอนเพราะคุณสูญเสียความเชื่อมั่นในการตัดสินใจและสุดท้ายคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆเพียงเพราะคุณคิดว่าตัวเองไม่มีค่าพอที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้แนวทางจัดการกับเรื่องนี้คือการถอยออกมามองตัวเองในกระจกตอนที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆลองถามตัวเองว่าก่อนที่จะเจอเขาคุณเคยเป็นคนที่มีความสุขและภูมิใจในตัวเองแค่ไหน ความรักที่ถูกต้องและมีคุณภาพควรทำหน้าที่เหมือนปุ๋ยที่ทำให้คุณเติบโตและอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในแบบที่คุณภูมิใจไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนขี้แพ้ที่ต้องคอยขอร้องให้ใครสักคนมารักถ้าเขามองไม่เห็นความงดงามในตัวคุณนั่นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่าแต่มันแปลว่าเขานั่นแหละที่ไม่ใช่คนที่คู่ควรจะเห็นมันคนที่อยู่คนเดียวได้จะเข้าใจดีว่าการมีอยู่ของตัวเองนั้นมีค่าพอโดยไม่ต้องรอให้ใครมาตัดสิน และเขามักจะเลือกความเงียบที่ทรงพลังมากกว่าเสียงวิจารณ์ที่บั่นทอนใจ เมื่อคุณเริ่มกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณจะเริ่มมองหาความชัดเจนในชีวิตมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าเวลาของคุณมีค่าเกินกว่าจะเอาไปฝากไว้กับความไม่แน่นอน ซึ่งนั่นนำไปสู่ข้อที่3คือความรักที่เต็มไปด้วยความกำกวมและไม่มีความชัดเจนใดๆให้คุณได้มั่นใจเลย ข้อที่3ความรักที่อีกฝ่ายไม่เคยให้ความชัดเจน คุณเคยสังเกตไหมว่าความสัมพันธ์บางอย่างมันดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนรอบข้าง คุณไปไหนมาไหนด้วยกัน โทรคุยกันทุกคืน หรือแม้แต่ดูแลกันเหมือนคนเป็นแฟนกันทุกอย่าง แต่พอถึงวันที่คุณต้องการความมั่นใจและเอ่ยปากถามถึงสถานะที่เป็นอยู่ เขากลับเลือกที่จะเงียบ เปลี่ยนเรื่อง หรือบอกกับคุณด้วยประโยคที่ฟังดูดีแต่ว่างเปล่าว่าไม่อยากผูกมัด หรืออยู่แบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้วจะหาชื่อเรียกไปทำไมลองนึกภาพตามดูว่ามันน่าอึดอัดแค่ไหนที่คุณต้องยืนอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีชื่อเรียกจะเดินไปข้างหน้าในฐานะคนรักก็ไม่ได้จะถอยออกมาเป็นคนแปลกหน้าก็ทำใจไม่ลงมันเหมือนคุณกำลังรอรถเมล์ที่ไม่มีป้ายบอกทางและไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถคันนี้จะไปส่งคุณที่ไหนกลไกเบื้องหลังความไม่ชัดเจนนี้มันมีเหตุผลที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวซ่อนอยู่ หลายครั้งที่อีกฝ่ายเลือกจะไม่ให้สถานะไม่ใช่เพราะเขายังไม่พร้อมหรือเขามีปมในอดีตอย่างที่เขาชอบอ้างแต่เป็นเพราะเขาต้องการเก็บคุณไว้เป็นทางเลือกเพื่อแก้เหงาในวันที่เขาไม่มีใครในขณะเดียวกันเขาก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอคนใหม่ๆที่เขาคิดว่าอาจจะดีกว่าคุณได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเพราะเขาสามารถอ้างได้เสมอว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกันนี่นา การไม่ให้ความชัดเจนคือการที่เขาพยายามจะได้รับผลประโยชน์จากการมีคนดูแลเหมือนแฟนแต่ไม่อยากรับผิดชอบความรู้สึกหรือทำหน้าที่ของคนเป็นแฟนจริงๆมันคือการรักษาความสะดวกสบายของตัวเองไว้บนความกังวลและน้ำตาของคุณ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคือคุณจะตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่านรกคนกลางคุณจะไปต่อกับใครใหม่ก็ไม่ได้เพราะใจยังผูกไว้กับเขาแต่จะมีความสุขเต็มที่กับเขาก็ทำไม่ได้เพราะความระแวงและความไม่แน่นอนมันคอยทิ่มแทงใจอยู่ตลอดเวลาสถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่มีเจ้าของทิปคือดูเหมือนไม่โสดแต่ก็ไม่มีใครยอมรับอย่างเปิดเผยสิ่งนี้จะทำให้คุณเสียโอกาสในการเจอคนดีๆที่พร้อมจะชัดเจนกับคุณจริงๆและที่ร้ายแรงที่สุดคือสุขภาพจิตของคุณจะพังลงเพราะความกังวลว่าวันไหนเขาจะเดินจากไปแบบไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเพราะในเมื่อความสัมพันธ์นี้ไม่มีข้อผูกมัดเขาก็ย่อมรู้สึกว่าเขาสามารถทิ้งคุณไปได้ทุกเมื่อโดยไม่ต้องบอกลาทางออกที่นิ่งและทรงพลังที่สุดสำหรับเรื่องนี้คือการท่องจำไว้ให้ขึ้นใจว่าความไม่ชัดเจนคือความชัดเจนอย่างหนึ่งว่าเขาไม่ได้เลือกคุณอย่างแท้จริงคนที่รักคุณจริงเขาจะกลัวเสียคุณไปและวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะไม่เสียคุณไปคือการทำทุกอย่างให้ชัดเจนและให้เกียรติคุณในฐานะคนรักถ้าเขาไม่สามารถมอบสิ่งที่พื้นฐานที่สุดอย่างความชัดเจนให้ได้ก็ถึงเวลาที่คุณต้องชัดเจนกับตัวเองว่าคุณมีค่าเกินกว่าจะเป็นแค่ตัวสำรองหรือของแก้เหงาของใครคนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะมองออกว่าความเหงาตอนอยู่คนเดียวนั้นยังจัดการง่ายกว่าความเหงาที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรในชีวิตคนอื่นเมื่อคุณเริ่มมองเห็นว่าความไม่ชัดเจนคือหลุมพรางที่กักขังเวลาชีวิตของคุณไว้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมถัดไปที่มักจะมาคู่กันเสมอในข้อที่ 4นั่นคือการที่อีกฝ่ายทำตัวเหมือนพายุที่นึกจะมาก็มาและนึกจะหายไปตอนไหนก็ได้โดยไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลยข้อที่ 4ความรักที่อีกฝ่ายหายไปง่ายเกินไปคุณเคยสังเกตไหมว่าความสัมพันธ์บางอย่างมันไม่ได้จบลงด้วยการทะเลาะกันเสียงดังแต่มันถูกทำลายด้วยความเงียบที่จงใจลองนึกภาพตามดูว่าวันนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดีแต่พอวันรุ่งขึ้นอีกฝ่ายกลับเงียบหายไปเฉยๆติดต่อไม่ได้ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบโทรไปก็ไม่รับทิ้งให้คุณจมอยู่กับความกังวลและความคิดฟุ้งซ่านว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่าแล้วพอนึกอยากจะกลับมาเขาก็ทักมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีการขอโทษไม่มีการอธิบายมีเพียงแค่ประโยคสั้นๆที่บอกว่ายุ่งหรือแค่ส่งสติกเกอร์มาตัวเดียวเพื่อเช็คว่าคุณยังอยู่ตรงนั้นไหมพฤติกรรมที่มาหายเหมือนวิญญาณแบบนี้มันกำลังกัดกินความสงบสุขในใจคุณไปทีละนิดกลไกเบื้องหลังพฤติกรรมนี้มันสะท้อนถึงการไม่ให้เกียรติเวลาและความรู้สึกของคนอื่นอย่างรุนแรงการที่เขาเลือกจะหายไปได้ง่ายๆเป็นเพราะเขามั่นใจในระดับลึกว่าคุณเป็นของตายที่ยังไงก็ต้องรอและยอมเขาอยู่เสมอเขาจึงไม่รู้สึกถึงความจำเป็นที่ต้องรักษาความสม่ำเสมอหรือไม่ต้องแคร์ว่าคุณจะรู้สึกกระวนกระวายแค่ไหนเมื่อเขาขาดการติดต่อสำหรับเขาแล้วคุณไม่ใช่ลำดับความสำคัญอันดับต้นๆแต่เป็นเพียงตัวเลือกในยามที่เขาเหงาหรือต้องการใครสักคนเมื่อเขาสบายใจหรือมีเรื่องอื่นที่น่าตื่นเต้นกว่าเขาก็พร้อมจะละทิ้งคุณไว้ข้างหลังชั่วคราวเพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาเบื่อเขาสามารถเดินกลับมาหาคุณได้เสมอโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงคือชีวิตคุณจะเริ่มผิดเพี้ยนไปคุณจะกลายเป็นคนขี้ระแวงที่ต้องคอยเช็คหน้าจอมือถือตลอดเวลาทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนหัวใจคุณจะเต้นแรงด้วยความหวังและตามมาด้วยความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าสมาธิในการทำงานหดหายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างแย่ลงเพราะใจคุณไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่บนความหวาดกลัวว่าเขาจะหายไปอีกเมื่อไหร่สถานะของคุณในสายตาเขาไม่ใช่คนรักแต่เป็นเพียงจุดพักรถที่เขาสามารถแวะมาพักเมื่อไหร่ก็ได้และไปต่อเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจชอบความสม่ำเสมอที่เป็นรากฐานของความมั่นคงทางอารมณ์จะหายไปและถูกแทนที่ด้วยความระทึกขวัญที่บั่นทอนสุขภาพจิตของคุณจนทรุดโทรมแนวทางจัดการกับเรื่องนี้คือการกลับมาตั้งหลักที่ตัวเองความสม่ำเสมอคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของคนรักกันจริงถ้าความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องวิ่งไล่จับอากาศที่มองไม่เห็นก็ถึงเวลาที่ต้องหยุดวิ่งแล้วมองความจริงว่าคนที่รักคุณเขาจะไม่มีวันปล่อยให้คุณต้องอยู่กับความกังวลนานขนาดนั้นลองหยุดรอการกลับมาของเขาแล้วเอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองทำให้เขาเห็นว่าชีวิตของคุณมีค่าและไม่ได้ว่างมานั่งรอเขาตลอดเวลาถ้าเขาหายไปง่ายเกินไปคุณก็ต้องทำให้เขารู้ว่าคุณเองก็พร้อมจะก้าวเดินต่อไปได้ง่ายๆเช่นกันเพราะคนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะรู้ดีว่าความเหงาจากการอยู่ลำพังนั้นดีกว่าความทรมานจากการเฝ้ารอคนที่ไม่เคยเห็นค่าของเวลาของคุณเลยการต้องคอยระแวงว่าอีกฝ่ายจะหายไปตอนไหน
มักจะบีบคั้นให้คุณเริ่มระมัดระวังตัวจนเกินเหตุจนนำไปสู่สิ่งที่น่าอึดอัดใจในข้อที่5นั่นคือภาวะความสัมพันธ์ที่คุณต้องระวังทุกคำพูดและทุกการกระทำเพราะกลัวว่าจะไปกระตุ้นให้อีกฝ่ายไม่พอใจจนเขาเดินหายไปอีกครั้งข้อที่5ความรักที่คุณต้องระวังทุกคำพูดคุณเคยสังเกตไหมว่าในความสัมพันธ์ที่ควรจะทำให้เราสบายใจที่สุดกลับกลายเป็นพื้นที่ที่เราต้องระวังตัวมากที่สุดลองนึกภาพตามดูว่าวันที่คุณมีความรู้สึกบางอย่างอยากจะพูดออกไปหรือมีความอึดอัดใจบางเรื่องที่อยากจะปรึกษาแต่คุณกลับต้องหยุดคิดแล้วคิดอีกต้องเลือกคำพูดที่ซอฟต์ที่สุดต้องดูจังหวะว่าตอนนี้เขากำลังอารมณ์ดีไหมหรือถ้าพูดไปแล้วเขาจะโกรธหรือเปล่าสุดท้ายคุณก็เลือกที่จะกลืนคำพูดเหล่านั้นลงคอไปแล้วปั้นหน้ายิ้มทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพียงเพื่อรักษาบรรยากาศที่ดูเหมือนจะสงบสุขเอาไว้พฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับการที่คุณกำลังเดินอยู่บนแผ่นน้ำแข็งที่บางเฉียบซึ่งคุณไม่รู้เลยว่าการก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวหรือการพูดผิดเพียงคำเดียวจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาเมื่อไหร่กลไกเบื้องหลังความรู้สึกอึดอัดนี้คือความจริงที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณไม่มีพื้นที่ปลอดภัยหรือที่หลายคนเรียกว่าเซฟโซนอยู่เลยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มต้องเดาใจอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลาหรือต้องคอยระวังไม่ให้ไปกระตุ้นอารมณ์โกรธของเขานั่นแปลว่าคุณกำลังถูกควบคุมด้วยอารมณ์ของอีกฝ่ายอย่างสมบูรณ์แบบเขาใช้ความโกรธหรือความไม่พอใจเป็นเครื่องมือในการปิดปากคุณและคุณเองก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นเพราะคุณโหยหาความสงบแต่ความสงบที่คุณได้มามันคือความสงบปลอมๆที่สร้างขึ้นจากการเก็บกดตัวตนที่แท้จริงเอาไว้การที่คุณต้องกลายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้มันสะท้อนว่าอีกฝ่ายไม่ได้รักในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆแต่เขารักในเวอร์ชั่นที่คุณยอมสยบต่อเขาต่างหากผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคือคุณจะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละน้อยพลังงานที่คุณควรจะเอาไปใช้ในการสร้างสรรค์งานหรือทำสิ่งที่รักกลับถูกใช้ไปกับการบริหารอารมณ์ของคนอื่นจนหมดสิ้นคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็นและความอึดอัดที่ถูกสะสมไว้ภายใต้รอยยิ้มนั้นมันจะรอวันระเบิดเข้าสักวันเมื่อถึงตอนนั้นความสัมพันธ์ก็มักจะพังทลายลงแบบกู่ไม่กลับสถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูเหมือนคนว่าง่ายหรือคนใจดีในสายตาคนนอกแต่ในความจริงคุณคือคนที่กำลังติดอยู่ในคุกทางอารมณ์ที่คุณเป็นคนสร้างกรงขังนั้นขึ้นมาเองจากการยอมตามใจคนอื่นจนลืมใจตัวเองความรักครั้งนี้จะค่อยๆพรากความร่าเริงและจิตวิญญาณของคุณไปจนคุณจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่พูดสิ่งที่คิดออกมาจริงๆโดยไม่กลัวคือตอนไหนแนวทางจัดการกับความสัมพันธ์แบบนี้คือคุณต้องลองรวบรวมความกล้าพูดสิ่งที่คิดออกมาอย่างตรงไปตรงมาและนิ่งสงบดูสักครั้งการสื่อสารคือหัวใจของความรักถ้าเขาเป็นคนที่ใช่และรักคุณจริงเขาจะรับฟังแม้สิ่งที่พูดนั้นจะเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากฟังแต่ถ้าการที่คุณพูดความจริงออกไปแล้วเขากลับโกรธจัดแสดงกิริยาแย่ๆหรือขู่จะเลิกนั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าคุณไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกต่อไปเพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ถ้าคุณต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวตนไปตลอดชีวิตคนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะรู้ซึ้งดีว่าการนั่งคุยกับตัวเองในความเงียบด้วยความสบายใจนั้นมีค่ามากกว่าการมีคนนั่งอยู่ข้างๆแต่ต้องคอยระวังคำพูดจนหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อคุณเริ่มตกอยู่ในภาวะที่ต้องระวังตัวตลอดเวลาแบบนี้สิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือความเหนื่อยล้าที่สะสมจนกลายเป็นความเครียดเรื้อรังซึ่งนำไปสู่ข้อที่6นั่นคือความรักที่แทนที่จะเป็นที่พักพิงใจกลับกลายเป็นแหล่งผลิตความเครียดและปัญหาสารพัดที่ทำให้ชีวิตของคุณหนักอึ้งอยู่ตลอดเวลาข้อที่6ความรักที่ทำให้ชีวิตคุณเครียดตลอดเวลาคุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อพูดถึงคำว่าความรักเรามักจะนึกถึงภาพของพื้นที่ปลอดภัยหรือที่พักพิงใจที่ทำให้เราหายเหนื่อยจากโลกภายนอกแต่ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าในความเป็นจริงทุกครั้งที่คุณนึกถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้สิ่งแรกที่พุ่งขึ้นมาในใจกลับไม่ใช่ความรู้สึกอุ่นใจแต่เป็นความหนักอึ้งและความกังวลที่ถาโถมเข้ามาแทนคุณต้องคอยตามแก้ปัญหาที่อีกฝ่ายสร้างขึ้นไม่จบไม่สิ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของเขาหรือการที่เขาไม่รู้จักจัดการอารมณ์ของตัวเองจนคุณต้องคอยรับแรงกระแทกเหล่านั้นอยู่ฝ่ายเดียวแทนที่ความรักจะเป็นแรงผลักดันให้คุณออกไปเผชิญโลกอย่างมีความสุขแต่มันกลับกลายเป็นภาระทางจิตใจที่ทำให้คุณอยากจะปิดเครื่องมือถือและนอนร้องไห้คนเดียวเงียบๆเพราะไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องเจอกับเรื่องปวดหัวอะไรอีก
กลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้เราติดอยู่ในกับดักความเครียดนี้คือการที่คุณอาจจะหลงลืมไปว่าหัวใจหลักของชีวิตคู่ควรจะเป็นลมใต้ปีกที่ส่งเสริมให้กันและการบินได้สูงขึ้นและง่ายขึ้นไม่ใช่สมอเรือที่คอยฉุดดึงรั้งคุณไว้ให้จมอยู่กับที่และจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของความทุกข์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องใช้พลังงานชีวิตเกือบทั้งหมดไปกับการพยายามประคองอารมณ์ของอีกฝ่ายหรือคอยจัดการกับปัญหาสารพัดที่เขาจงใจสร้างขึ้นซ้ำๆ แปลว่าทิศทางของความสัมพันธ์นี้มันผิดเพี้ยนไปไกลมากแล้ว มันไม่ใช่ความรักที่มีไว้เพื่อเกื้อกูลกันอย่างที่ควรจะเป็น แต่มันได้กลายเป็นความสัมพันธ์แบบปรสิตที่ฝ่ายหนึ่งกำลังสูบเอาพลังชีวิตและความสดใสของอีกฝ่ายไปเพื่อเติมเต็มความต้องการของตัวเอง โดยที่เขาไม่เคยคิดจะปรับปรุงตัวหรือเห็นใจในความเหนื่อยล้าที่คุณต้องแบกรับเลยแม้แต่นิดเดียว ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในพื้นที่ของความสัมพันธ์เท่านั้น แต่มันจะลามไปถึงทุกส่วนในชีวิตของคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พลังงานชีวิตของคุณจะเหือดแห้งจนคุณทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพ ความคิดสร้างสรรค์หายไป และความกระหายที่จะก้าวหน้าในชีวิตจะค่อยๆมอดดับลง ความสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงจะแย่ลงเพราะคุณไม่มีเหลือพลังงานไปดูแลใคร และหลายครั้งคุณอาจจะเผลอเอาอารมณ์เสียที่ได้รับจากคนรักไปลงกับคนรอบข้างที่ไม่เกี่ยวข้อง สถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูอมทุกข์และไร้ชีวิตชีวา ร่างกายของคุณจะเริ่มประท้วงด้วยความเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ ซึ่งเกิดจากความเครียดเรื้อรัง และที่น่าเศร้าที่สุดคือ คุณจะกลายเป็นคนที่เกลียดชีวิตตัวเอง เพียงเพราะคุณยอมให้คนเพียงคนเดียวมาขโมยความสงบสุขไปจากคุณวันแล้ววันเล่า แนวทางจัดการที่นิ่งและซื่อสัตย์ที่สุดคือการลองโยนคำถามสำคัญใส่ตัวเองดูว่าถ้าวันนี้ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วชีวิตเราจะสงบสุขและมีความสุขกว่านี้ไหมถ้าคำตอบที่ผุดขึ้นมาในใจทันทีโดยไม่ต้องคิดคือใช่นั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดแล้วว่าคนคนนี้แหละคือต้นเหตุของความเครียดที่คุณไม่ควรแบกไว้อีกต่อไปอย่ากลัวการกลับไปอยู่คนเดียวเพราะคนที่อยู่คนเดียวเป็นจะรู้ดีว่าความเหงาจากการไม่มีใครนั้นรักษาได้ง่ายกว่าความเครียดสะสมจากการมีคนรักที่แย่ๆชีวิตคุณมีค่าเกินกว่าจะเอาไปทิ้งไว้กับสนามรบทางอารมณ์ที่ไม่มีวันชนะและไม่มีทางได้รับความสงบสุขกลับมาอย่างแท้จริงการที่ต้องทนอยู่กับความเครียดแบบนี้มักจะทำให้คุณมองข้ามความทุ่มเทของตัวเองไปและสิ่งที่น่าเจ็บใจกว่านั้นคือการที่คุณพยายามจนสุดตัวแต่อีกฝ่ายกลับไม่เคยเห็นค่าซึ่งนำไปสู่ข้อที่ 7นั่นคือความรักที่อีกฝ่ายมองเห็นความใส่ใจของคุณเป็นเพียงแค่เรื่องธรรมดาที่เขาต้องได้รับอยู่แล้วข้อที่ 7ความรักที่อีกฝ่ายไม่เคยเห็นความพยายามของคุณเคยสังเกตไหมว่าในวันที่คุณทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อใครสักคนอย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนนิสัยส่วนตัวที่คุณรู้ว่าเขาไม่ชอบการคอยดูแลเอาใจใส่ในเรื่องเล็กน้อยหรือแม้แต่การสละเวลาส่วนตัวไปทำสิ่งที่เขาต้องการแต่สิ่งที่ได้รับกลับมากลับมีเพียงความเฉยเมยเหมือนสิ่งที่ตัวคุณทำลงไปนั้นเป็นเพียงหน้าที่ปกติที่คุณต้องทำอยู่แล้วลองนึกภาพตามดูว่ามันน่าหดหู่แค่ไหนเมื่อคำขอบคุณสักคำก็ไม่มีการชื่นชมในความใส่ใจก็ไม่เคยเกิดขึ้นและที่แย่ไปกว่านั้นคือเมื่อไหร่ที่คุณเหนื่อยจนทำพลาดไปเพียงนิดเดียวเขากลับมองเห็นแต่ข้อผิดพลาดนั้นและเอามาตำหนิคุณอย่างรุนแรงโดยลืมไปว่าที่ผ่านมาคุณได้พยายามเพื่อเขามามากขนาดไหนกลไกทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกค้างคาใจนี้คือการที่อีกฝ่ายเริ่มชินกับการเป็นผู้รับจนเคยตัวเมื่อคุณให้เขามากเกินไปและให้บ่อยจนเป็นกิจวัตรเขาก็จะเริ่มปรับจูนสมองของเขาใหม่ว่าสิ่งเหล่านี้คือมาตรฐานขั้นต่ำที่เขาควรจะได้รับจากคุณไม่ใช่ความพิเศษที่คุณตั้งใจมอบให้เขาจึงหยุดมองเห็นความพยายามที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านั้นเหมือนกับคนเราที่ชินกับการมีอากาศหายใจจนลืมขอบคุณธรรมชาติการที่คุณยอมเป็นของตายที่คอยปรนนิบัติเขาตลอดเวลาทำให้เขาไม่มีความรู้สึกว่าต้องรักษาหรือตอบแทนความดีนั้นเพราะเขามั่นใจว่าต่อให้เขาจะไม่ทำอะไรเลยคุณก็ยังจะเหนื่อยยากเพื่อเขาต่อไปอยู่ดีมันคือความสัมพันธ์ที่เสียสมดุลเพราะคนหนึ่งมองว่าการได้รับคือสิทธิส่วนอีกคนมองว่าการให้คือทางรอดเดียวที่จะทำให้ความรักคงอยู่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงคือคุณจะเริ่มรู้สึกว่างเปล่าและไร้ค่าอย่างรุนแรงพลังงานในการเป็นผู้ให้ของคุณจะค่อยๆเหือดแห้งไปจนสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนที่เริ่มเกลียดการให้ความรักหรือการดูแลใครอีกเลยเพราะลึกๆในใจคุณกลัวว่าจะต้องผิดหวังซ้ำเดิมคุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพนักงานที่ทำงานหนักแต่ไม่เคยได้รับเงินเดือนหรือแม้แต่คำชมจากหัวหน้าซึ่งในระยะยาวสิ่งนี้จะทำลายจิตวิญญาณของผู้ให้ในตัวคุณจนหมดสิ้น
สถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูไม่มีปากมีเสียงและยอมคนจนเกินไปซึ่งนั่นอาจลามไปถึงความสัมพันธ์อื่นๆในชีวิตที่คนอื่นอาจจะเริ่มเข้ามาเอาเปรียบคุณเช่นกันเพราะคุณได้สร้างบรรทัดฐานไว้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ยอมทุ่มเทโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนแม้แต่ความเกรงใจแนวทางจัดการกับเรื่องนี้คือคุณต้องหยุดทำหน้าที่เป็นผู้ให้เพียงฝ่ายเดียวอย่างไม่มีเงื่อนไขลองหยุดความพยายามเหล่านั้นลงแล้วเอาแรงกายแรงใจกลับมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นกลับมาดูแลตัวเองในแบบที่เคยดูแลเขาให้ความรักและความใส่ใจของคุณมีมูลค่าและมีไว้สำหรับคนที่รู้จักคำว่าขอบคุณเท่านั้นถ้าเขาไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำการเดินออกมาอยู่คนเดียวจะทำให้คุณพบว่าพลังงานที่คุณเคยเสียไปกับเขาเมื่อเอามารวมไว้ที่ตัวเองเพียงคนเดียวคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขและมีพลังอย่างเหลือเชื่อ คนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะรู้ดีว่าการทำดีกับคนที่ไม่เห็นค่าคือการเสียเวลาชีวิตที่แพงที่สุดและเขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความพยายามของตัวเองกลายเป็นเพียงอากาศธาตุสำหรับใครอีกต่อไปเมื่อคุณเริ่มตระหนักว่าความพยายามที่ไร้ความหมายนั้นน่าเจ็บปวดเพียงใดคุณจะเริ่มมองย้อนกลับไปถึงพฤติกรรมอื่นๆที่เขาทำร้ายจิตใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านคำพูดเดิมๆซึ่งนำไปสู่ข้อที่8นั่นคือวงจรความรักที่เต็มไปด้วยคำสัญญาจอมปลอมและการทำผิดเรื่องเดิมที่ทำร้ายคุณซ้ำๆไม่รู้จบข้อที่8ความรักที่ทำร้ายคุณซ้ำๆคุณเคยสังเกตไหมว่าความเจ็บปวดที่บั่นทอนเราได้รุนแรงที่สุดไม่ใช่การถูกทำร้ายครั้งเดียวแรงๆแล้วเดินแยกย้ายกันไปแต่มันคือการถูกทำร้ายด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นลองนึกภาพตามดูว่าวันที่คุณจับได้ว่าเขาทำผิดสัญญาวันที่คุณเสียใจจนร้องไห้แทบขาดใจแล้วเขาก็เดินเข้ามากุมมือคุณพร้อมกับคำพูดที่คุ้นเคยว่าขอโทษนะจะไม่ทำอีกแล้วสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวคุณเลือกที่จะให้อภัยเพราะเชื่อในความรักและหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ไม่กี่วันต่อมาหรือไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นเขาก็กลับไปทำเรื่องเดิมที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเหมือนเดิมราวกับว่าน้ำตาที่คุณเสียไปและคำสัญญาที่เขาให้ไว้ไม่เคยมีความหมายอะไรเลย วงจรของการทำผิดขอโทษให้อภัยและกลับไปทำผิดใหม่มันกลายเป็นกับดักที่ขังคุณไว้ในความหวังที่ไม่มีจริงกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่หลังวงจรที่น่าเหนื่อยหน่ายนี้คือความจริงที่เจ็บปวดว่าคำขอโทษที่ไม่มีการแก้ไขพฤติกรรมมันไม่ใช่คำขอโทษจริงๆแต่มันคือการโกหกที่ถูกใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์ในตอนนั้นเท่านั้นการที่เขาทำผิดเรื่องเดิมซ้ำๆเป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องจ่ายราคาอะไรเลยสำหรับการทำผิดนั้น เขารู้ดีว่าจุดอ่อนของคุณคือความใจอ่อนและพื้นที่ของการให้อภัยที่กว้างขวางเกินไป เมื่อเขาเอ่ยคำว่าขอโทษแล้วคุณยกโทษให้ทันที เขาก็จะเกิดการเรียนรู้ในระดับจิตใต้สำนึกว่าการทำผิดครั้งต่อไปก็คงจบลงด้วยวิธีเดิมๆนี่คือเหตุผลที่เขายังคงเลือกจะละเลยความรู้สึกของคุณ เพราะในสายตาของเขาความเจ็บปวดของคุณมันแลกมาด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำที่เขาไม่ได้สำนึกจริงๆ การให้อภัยที่ไร้เงื่อนไขและไร้ขอบเขตของคุณจึงกลายเป็นการอนุญาตให้เขาทำร้ายคุณต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่เขาไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเลย ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตคือความเชื่อใจของคุณจะค่อยๆพังทลายลงจนเหลือแต่ซากคุณจะกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงและหวาดกลัวตลอดเวลาจิตใจของคุณจะถูกกัดกร่อนด้วยความรู้สึกผิดหวังซ้ำซากจนคุณสูญเสียความสงบสุขในใจอย่างถาวร ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะให้อภัย คุณกำลังลดระดับมาตรฐานการใช้ชีวิตและคุณค่าของตัวเองลงทีละนิด สถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูน่าสงสารและดูเหมือนคนที่ไม่มีจุดยืนในชีวิต เพื่อนฝูงหรือครอบครัวที่หวังดีอาจจะเริ่มเอือมระอาที่จะรับฟังปัญหาของคุณ เพราะเขารู้ดีว่าสุดท้ายคุณก็เดินกลับไปในวงจรเดิม สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือคุณจะเริ่มชินกับความเจ็บปวดจนมองว่าการถูกทำร้ายเป็นเรื่องธรรมดาของความรัก ทั้งที่ในความเป็นจริงความรักที่ดีไม่ควรต้องการคำขอโทษในเรื่องเดิมเป็นร้อยครั้งแนวทางจัดการกับเรื่องนี้คือคุณต้องหนักแน่นและรักตัวเองให้มากกว่ารักคำสัญญาปลอมๆของคนอื่นจำไว้ว่าเราไม่ควรให้โอกาสใครเกิน2 ครั้งในเรื่องเดิมครั้งแรกคือความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้เพราะความไม่รู้ครั้งที่2คือทางเลือกที่เขาตั้งใจจะทำและถ้ามีครั้งที่3นั่นคือสันดานที่เขาไม่ได้คิดจะเปลี่ยนเพื่อคุณ ลองเปลี่ยนจากความใจอ่อนเป็นการตั้งกำแพงที่แข็งแรงดูบ้าง ถ้าเขาไม่เปลี่ยนการกระทำคำขอโทษของเขาก็เป็นเพียงลมปากที่ไม่มีค่าอะไรเลย
การเดินออกมาจากวงจรนี้อาจจะเจ็บปวดในช่วงแรกแต่มันคือการตัดวงจรน้ำตาเพื่อไปหาความสงบที่แท้จริงคนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะเข้าใจดีว่าการอยู่กับความจริงที่เหงาบ้างบางเวลายังดีกว่าการอยู่กับคำลวงที่ทำให้เราต้องร้องไห้ซ้ำๆจนมองไม่เห็นทางออกของชีวิตการติดอยู่ในวงจรที่ถูกทำลายซ้ำๆมักจะทำให้คุณทุ่มเททุกอย่างไปกับการรักษาความสัมพันธ์ที่พังทลายจนสุดท้ายคุณอาจจะเผลอละทิ้งสิ่งที่มีค่าที่สุดไปโดยไม่รู้ตัวซึ่งก็นำไปสู่ข้อที่9คือความรักที่ทำให้คุณหลงลืมความเป็นตัวตนของคุณไปจนหมดสิ้นข้อที่9ความรักที่ทำให้คุณลืมตัวเองคุณเคยสังเกตไหมว่าในวันที่คุณพยายามรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ดีที่สุดคุณกลับเริ่มจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่คุณทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆคือเมื่อไหร่ลองนึกภาพตามดูว่าวันที่คุณเคยมีงานอดิเรกที่ทำให้คุณยิ้มได้วันที่คุณเคยออกไปเจอเพื่อนฝูงแล้วหัวเราะจนปวดท้องหรือวันที่คุณเคยมีความฝันที่ยิ่งใหญ่และอยากจะก้าวไปให้ถึงแต่พอมีเขาเข้ามาในชีวิตทุกอย่างเหล่านั้นกลับค่อยๆถูกเบียดบังไปจนหมดสิ้นคุณเริ่มละทิ้งสิ่งที่เคยสำคัญกับคุณเพื่อไปทำสิ่งที่เขาสนใจคุณเริ่มไปเจอเพื่อนเพราะเขาไม่ชอบหรือคุณแม้กระทั่งเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวและวิธีพูดเพื่อให้เขาพอใจจนในที่สุดเมื่อคุณมองเข้าไปในกระจกคุณกลับพบเพียงคนแปลกหน้าที่คุณเองก็ยังไม่รู้จักและจำไม่ได้ว่าความสุขที่เกิดจากตัวเราเองจริงๆนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรกลไกเบื้องหลังการสูญเสียตัวตนนี้มันเกิดจากการที่คุณรักเขามากกว่ารักตัวเองอย่างมหาศาลคุณตกอยู่ในหลุมพรางที่คิดว่าการเสียสละคือเครื่องพิสูจน์ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคุณจึงยอมเฉือนเนื้อของตัวเองทิ้งทีละชิ้นเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ต่อไปได้การที่คุณยอมละทิ้งจิตวิญญาณและความฝันของตัวเองเพื่อประคองคนที่ไม่คู่ควรเอาไว้มันคือการฆ่าตัวตายทางอารมณ์ที่ช้าและทรมานที่สุด หลายครั้งที่เรายอมทำขนาดนี้เพราะเรากลัวความโดดเดี่ยวจนยอมเสียความเป็นส่วนตัวและตัวตนเพื่อแลกกับการมีใครสักคนอยู่ข้างๆทั้งที่ในความเป็นจริงความรักที่ดีไม่เคยเรียกร้องให้ใครต้องสูญเสียตัวตนแต่มันควรจะเป็นพื้นที่ที่คนสองคนสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ขยายใหญ่ขึ้นและดีขึ้นไปพร้อมๆกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงนั้นน่ากลัวกว่าการถูกทิ้งเสียอีก เพราะวันหนึ่งถ้าเขาเดินจากไปจริงๆ คุณจะพบว่าคุณไม่เหลืออะไรเลยในชีวิตแม้กระทั่งตัวตนของตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนว่างเปล่าที่เคว้งคว้างเพราะไม่รู้ว่าจะกลับไปใช้ชีวิตในแบบเดิมได้อย่างไร คุณลืมวิธีสร้างความสุขด้วยตัวเองไปแล้ว และนั่นจะทำให้คุณยิ่งโหยหาความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มอย่างไม่สิ้นสุด กลายเป็นวงจรที่ต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อยืนยันว่าเรายังมีค่าอยู่ สถานะทางสังคมของคุณจะกลายเป็นคนที่ดูไม่มีเสน่ห์เพราะเสน่ห์ของคนเรามักมาจากความชัดเจนในตัวตนและความหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองทำเมื่อคุณยอมทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปคุณก็เป็นเพียงแค่เงาของคนอื่นที่ไร้แรงดึงดูดและไร้พลังในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเอง แนวทางจัดการที่นิ่งและทรงพลังที่สุดคือการกลับมารักตัวเองให้มากพอจนกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง คนที่อยู่คนเดียวได้เขาจะรู้ดีว่าชีวิตเขามีค่าเกินกว่าจะเอาไปฝากไว้ที่เท้าของใครหรือเอาไปแลกกับความพึงพอใจชั่วครั้งชั่วคราวของคนอื่น ลองกลับไปทำสิ่งที่เคยรักกลับไปหาเพื่อนที่เคยทิ้งไปและกลับมาฟังเสียงความต้องการของหัวใจตัวเองบ้างให้ความรักของคุณเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเพราะเมื่อคุณกลับมามีตัวตนที่ชัดเจนและมีความสุขได้ด้วยตัวเองคุณจะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นโดยอัตโนมัติและคุณจะไม่มีวันยอมให้ใครเข้ามาทำลายความสงบสุขที่คุณสร้างขึ้นมาเองกับมือ บทสรุปส่งท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้คือการย้อนกลับมามองที่หัวใจของคนที่อยู่คนเดียวเป็น การที่คุณเลือกจะอยู่ลำพังในวันที่ความรักมันแย่ไม่ใช่เพราะคุณหยิ่งหรือคุณปิดตายหัวใจแต่เป็นเพราะคุณรู้ว่าความสงบเงียบตอนอยู่คนเดียวนั้นมีค่าและสวยงามกว่าเสียงทะเลาะวิวาทหรือคราบน้ำตาของการมีใครสักคนแต่ต้องแลกด้วยการสูญเสียจิตวิญญาณ ความรักที่ดีควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่ทำให้เราต้องพยายามจนเหนื่อยหอบหรือต้องลดคุณค่าตัวเองลงเพื่อให้คนอื่นพอใจเมื่อคุณรักตัวเองมากพอคุณจะกลายเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงและกล้าที่จะตัดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษทิ้งไปโดยไม่เสียดายเพราะคุณรู้ดีว่าคุณไม่ได้ขาดอะไรเลยและชีวิตของคุณนั้นมีค่าเกินกว่าจะเอาไปทิ้งไว้กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของคุณเลยแม้แต่นิดเดียว